โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราเริ่มการแชทเริ่มรู้จักคนไปบ้างแล้วนะคะคราวนี้น้องมีเทคนิคในการคัดเลือกผู้ชายดีๆนะคะว่าคนไหนเหมาะแล้วก็คนไหนพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวหรือว่าเขาแค่คุยแก้เหงาหรือชอบคุยออนไลน์เพราะว่าไม่มีอะไรทำนะคะก็ก่อนอื่นเนี่ยผู้ชายดีๆที่เรากำลังอยากจะได้เนี่ย เราก็คงมองหาคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เพียงพอคือไม่มาแบบทำให้บรรยากาศทะเลาะกันมีมากมายในบ้านหรือว่ามาอาละวาดเราอะไรเงี้ยนะคะคราวนี้ในทางจิตวิทยานะคะคริสเตียนแคเดอร์จากผู้เขียน Catch Him and Keep Him เนี่ยให้นิยามผู้ชายอยู่3กลุ่มนะคะคราวนี้3กลุ่มนี้นะคะก็คือเด็กชายเจ้าชายแล้วก็พระราชานะคะผู้ชายที่เป็นเด็กชายเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดมากนะเราคงเซนส์ได้ง่ายๆว่าเอ้ยคนนี้แบบเด็กว่ะคือแบบนิสัยยังไม่โตพอนะคะก็เราอาจจะแยกได้ง่ายหน่อยนะคะส่วนเจ้าชายกับพระราชาเนี่ยบางทีเราจะสับสนว่าเฮ้ยเจ้าชายเขาก็ดูพร้อมดีนะทุกอย่างดูดีหมดนะคะดูเทคแคร์เอาใจดูเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อะไรต่างๆนะคะสิ่งที่เจ้าชายต่างกับพระราชานะคะคือในเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะทำให้เราชัดเจนเลยว่าโอเคถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะยั่งยืนกับใครสักคนหนึ่งเราก็คงเห็นด้วยไหมว่าคงไปกันได้ดีกว่ากับคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เพียงพอกับการที่เราต้องเสียพลังงานมากมายในการคุยแล้วไม่จบเพราะว่าเขาเคลียร์ไม่ได้เพราะเขามีความโกรธแค้นหรือว่าคุยไม่รู้เรื่องเพราะนู่นนี่นั่นมันเสียพลังงานแล้วก็เราก็เลยไม่มีพลังที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มัวแต่ไปทะเลาะกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายกลุ่มสุดท้ายค่ะคือกลุ่มพระราชาเนี่ยคือกลุ่มที่น่าสนใจและเหมาะสมที่สุดนะคะในการที่เราจะตกลงปรงใจด้วยนะคะพระราชาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องอายุเยอะหรือแก่นะคะแต่คือคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เพียงพอนะคะคราวนี้เรามาสังเกตได้จาก6สัญญาณนะคะ6สัญญาณต่างๆในผู้ชายเวลาเราคุยกับเขาแชทกับเขาเนี่ยค่ะพยายามใช้คำถามเพื่อที่จะศึกษาเขาเกี่ยวกับ6ข้อต่อไปนี้นะคะข้อแรกนะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์นี่แหละว่าเขาจัดการกับความเครียดยังไงบางทีเขาอาจจะเล่าให้เราฟังว่าวันนี้ไปเจออะไรมาหรือว่าเล่าปัญหาที่ทำงานหรือว่าเล่าปัญหาเกี่ยวกับทางบ้านหรือทางเพื่อนมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเราลองสังเกตดูดีๆว่าเขามีวิธีจัดการกับปัญหานั้นยังไงนะคะเขาเป็นคนแบบว่าวีนแตกชวนทะเลาะหรือเปล่านะคะแล้วก็วุฒิภาวะทางอารมณ์ตรงนี้ค่ะวันหนึ่งถ้าได้เจอกันเราก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเวลาเขารับมือหรือปฏิบัติตัวกับคนต่างๆยิ่งโดยเวลาที่เขาไม่พอใจเขาทำยังไงนะคะคราวนี้ข้อที่2ก็คือดูในเรื่องของฐานะหน้าที่การงานนะคะคือเราไม่ได้ดูว่าเป็นเพราะเขาทำงานอะไรรวยหรือยังเท่านั้นนะคะเพียงแต่ว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกมาว่าผู้ชายเนี่ยส่วนมากนะถ้ามีหน้าที่การงานที่มั่นคงและพอใจกับหน้าที่การงานตัวเองแล้วเขาก็จะเริ่มเอาพลังงานของเขาเนี่ยค่ะมาใส่ใจในเรื่องของคนรักมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะเทียบกับผู้ชายที่หน้าที่การงานยังไม่มั่นคงหรือว่ายังรู้สึกไม่เพียงพอคือยังมีคือยังไม่เติมเต็มในหน้าที่การงานนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากใช้ความสนใจทั้งหมดหรือพลังงานตรงนั้นเนี่ยแบ่งไปให้กับหน้าที่การงานของเขามากกว่าเพราะว่าผู้ชายเนี่ยหนึ่งในความภาคภูมิใจของเขาก็คือเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาอยากจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกันเราถามได้ว่าเราไม่ได้ถามตรงๆก็ได้แต่เราดูจากสถานการณ์ค่ะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีความพร้อมในหน้าที่การงานเพียงพอหรือยังประสบความสำเร็จหรือยังนะคะซึ่งมันก็ดีด้วยนะคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็มีฐานะมั่นคงแหละนะแล้วก็อะไรเขาเองก็จะเริ่มสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะใส่ใจในเรื่องของความรักมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นทรายที่ดีเลยว่าถ้าเกิดเราเจอคนแบบนี้นะนอกจากจะ
มั่นใจว่าโอเคเขามีหน้าที่การงานมั่นคงแล้วเขาเองยังให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักมากขึ้นด้วยนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของจุดประสงค์ในชีวิตของเขาอะค่ะว่าเขาชอบทำอะไรนะคะเพราะว่าผู้ชายส่วนมากเนี่ยอย่างที่เคยแจ้งไปแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เขาสนใจก็คือกิจกรรมนะคะซึ่งมันสะท้อนตัวตนของเขาได้เยอะมากนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยชอบทำกิจกรรมแนวไหนนะคะจะเป็นอะไรอะถ้าเป็นผู้ชายที่ชอบท่องเที่ยวหรือเป็นผู้ชายที่ชอบลุยๆนะคะก็อาจจะบอกได้ว่าเขาเป็นคนง่ายๆนะแล้วก็ปรับตัวได้ง่ายแล้วก็คนที่ท่องเที่ยวเนี่ยอย่างน้อยเขาเป็นคนที่มีใจเปิดกว้างยอมรับกับความแปลกหรือความต่างได้ง่ายกว่าคนที่กิจกรรมจริงๆชอบอยู่ในออฟฟิศชอบทำงานชอบหาเงินชอบอะไรอย่างนี้พวกนี้ mindset เขาก็จะแคบลงนิดนึงเพราะเขาไม่ได้สนใจความต่างของคนข้างนอกหรือต่างประเทศที่นอกเหนือจากเขาหรือว่าแตกต่างจากเขานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าเขาเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะดูได้จากกิจกรรมที่เขาทำเวลาว่างนั่นเองนะคะอีกข้อหนึ่งค่ะคือเรื่องของสังคมของเขานะคะจากสถิติที่สำรวจมานะคะเป็นรายงานบอกว่าผู้ชายเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แต่งงานแล้วให้สังเกตดูว่าเพื่อนที่แต่งงานแล้วเนี่ยเป็นชีวิตครอบครัวที่โอเคหรือเปล่าส่วนมากถ้าครอบครัวชีวิตครอบครัวของเพื่อนๆเขาอะค่ะเป็นครอบครัวที่ดีเขาเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีแรงบันดาลใจอยากจะหาใครสักคนมาสร้างครอบครัวเพื่อจะมีครอบครัวเหมือนเพื่อนนะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนฝูงเขาเนี่ยเป็นประเภทชอบเที่ยวชอบมีสาวๆชอบเตะๆนะคะเขาก็มีแนวโน้มที่จะมีไลฟ์สไตล์คล้ายเพื่อนนะคะตรงนี้ก็คือเป็นจากสถิติแล้วก็ทางจิตวิทยาด้วยว่าเป็น peers นะคะภาษาอังกฤษก็คือใช้ his peers ก็คือสังคมรอบตัวเขาอะค่ะว่าเป็นยังไงก็จะสะท้อนตัวเขาเองออกมาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราได้คุยกันแล้วเนี่ยเขาอาจจะลองเล่าให้ฟังนะคะอาจจะเล่าในเรื่องของวันนี้ไปทำอะไรมาเจอเพื่อนมาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองถามดูว่าเพื่อนเขาเป็นยังไงบ้างแต่งงานหรือยังอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแนวโน้มส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนแต่งงานกันหมดแล้วเขาเองเนี่ยก็จะเริ่มมองหาอยากจะหาใครสักคนมาเซตเทิลดาวน์หรือว่าแต่งงานด้วยนะคะข้อต่อมาก็คือในเรื่องของความว่างในที่นี้นะคะน้องหมายความว่าพร้อมที่จะรับความสัมพันธ์ใหม่หรือยังนะคะคนที่โสดทุกคนไม่ได้หมายความว่าเขาว่างทุกคนนะคะบางคนยังไม่ลืมคนรักเก่านะคะก็มีเพราะฉะนั้นการที่คุยกับเขาหรือว่าถามเขาไปตั้งแต่ต้นๆเลยเนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าเราเองก็เสียเวลาน้อยลงแล้วก็เราเองก็ไม่มาเจ็บปวดทีหลังด้วยนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยรับได้นะกับคำถามที่ค่อนข้างตรงๆและเปิดเผยนะคะอาจจะไม่ใช่การถามว่าเธอลืมแฟนเก่าหรือยังอะไรเงี้ยนะคะแต่อาจจะถามคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับในอดีตที่ผ่านมาอาจจะถามว่าแล้วเธอเป็นยังไงตอนนี้เธอทำใจได้หรือยังหรือว่าเธอยังติดต่อเขาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นการถามอ้อมๆแต่ก็ขอให้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเป็นการเช็คที่ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดคุยกันไปสักพักแล้วสุดท้ายคุยไปแล้วความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าแล้วเรามาเจอทีหลังว่าเฮ้ยที่ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเป็นเพราะว่าเขาเองจะตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้เราเองก็จะเฮิร์ตด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทไปกับการแชทอันนี้และรู้สึกมีความรู้สึกดีๆกับเขาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการถามเขาตั้งแต่เนิ่นๆเป็นอะไรที่ทำได้นะคะคราวนี้ข้อสุดท้ายก็คือใช้เซนส์ค่ะในนี้เนี่ยเขียนไว้เลยนะคะว่าsense หรือ gut feeling นะคะก็คือสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยลองดูที่ sense ค่ะว่าเราเขาพร้อมกับความสัมพันธ์ดีหรือยังนะคะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในความทุ่มเทในเรื่องของเวลาในความให้ความสำคัญเรานะคะหรือแม้ว่าการคุยกันเขาใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องราวที่เราคุยแค่ไหนเขาจำได้แค่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเซนส์ทั้งนั้นเลยนะคะซึ่ง6ข้อตรงนี้นะคะพยายามสร้างคำถามขึ้นมาอ้อมบ้างตรงบ้างอะไรก็ตามแต่ในการแชทกันนะคะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นและเราเองก็รู้มากขึ้นด้วยว่าคนเนี้ยเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือว่าพร้อมกับความสัมพันธ์จริงจังหรือยังนะคะ
เนี่ยค่ะก็คือเป็นไอเดียอีกอันหนึ่งในการแชทนอกจากการถามกันชีวิตประจำวันทั่วไปทำอะไรมากินอะไรหรือยังนะคะความสัมพันธ์มันก็จะไม่คืบหน้าไปไหนเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอา6ข้อนี้นะคะไปพิจารณาแล้วลองไปหาทางถามเขาอ้อมๆหรือว่าพยายามสังเกตเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังอะค่ะว่าใน6ข้อนี้เขาได้แสดงสัญญาณความพร้อมมากี่ข้อนะคะโอเคค่ะขอให้ไปแชทกันให้สนุกค่ะสวัสดีค่ะ